ดีค่ะวันนี้เรามีคลิปใหม่มานำเสนอนะคะชื่อคลิปโมโนโชว์ค่ะวันนี้หนูจะมารีวิวการพับกระดาษนะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นแบบนี้ค่ะเป็นจรวดแล้วก็จะนี่ค่ะเล่นไปได้เลยฟิวไปได้นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมา เริ่มแรกต้องยังไงคะลูก เริ่มแรกนะคะเราพับแล้วกางกระดาษออกมากระดาษ A4 นะคะหรือกระดาษเล็กๆก็ได้เป็นสีๆก็ได้ค่ะกางออกมาแล้วก็ปิดให้มันลวดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเราทำกระดาษเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แบบนี้ค่ะเราก็ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไงต่อนี่เดี๋ยวหนูดูอันนี้ก็ ดูได้ไปดูเลยค่ะอ๋อไปดูอันที่ตกพื้น นี่ ใช่ไหมคะ ค่ะต โอ รง เค นี้เราก็จะมาดูว่าเราทำยังไงนะคะนี่พ่อสอนนะคะนี่นะคะที่เราทำไปก็อย่างแรกพับแบบนี้นะคะแล้วก็จะยังไงอะคะ ก็ทำอย่างนี้อีกค่ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตสอนนะคะ แล้วก็พับอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะคะโอเคไหม แบบนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ยังไงอีกเนี่ยแล้วก็อย่างนี้อีกทีไหมคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะถูกแล้วค่ะ นี่แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาแบบนี้ ทำสองข้างค่ะลูกทำสองข้างโอเค แล้วก็อีกข้างหนึงนะคะอีกข้างหนึ่งก็พับ พับมาให้นี้ค่ะ พับแบบนี้ค่ะเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ครับแบบนี้ค่ะได้แล้วเราก็กางออกมา เป็นอะไรคะเป็นรูปอะไรคะ เป็น ไหนลองพุ่งให้ดูหน่อยซิว่ามันไปได้ ยังไงเนี่ยมันต้องกลับมาให้เป็นเจอ ได้หรือยังคะ นี่แบบนี้ก็ โอ ได้ เค ค่ะ แล้วลองพุ่งให้ดูค่ะโอ้โหไปแล้วค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ทำไม่ได้แล้วค่ะเอาดูอันนี้ก่อนนะคะ1 2 โอเค แบบนี้เราก็จะมาต่อเติมอีกนะคะอีกนิดนึง จ้ะ ต่อเติมประมาณ ไม่กี่ลูกก็ย่าหนูยุ่งหนูต้องเล่นก่อนพออุ้ยอุ้ยผิดเดียวอุ้ยผิดเดียว ตอนนี้กำลังทำอะไรพูดด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังวาดรูปค่ะเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอนี่เราก็จับนี่ค่ะ ค่ะ แล้วอีกข้างหนึงจะทำไหมคะ อีกข้างหนึงต้องระบาย อีก สี ข้างหนึ่งก็ทำก็ได้ค่ะหรือไม่ทำ ตื่นเนี่ยแล้วเมื่อไรจะนอนเนี่ย เค้กข้างนี้หัวใจดวงเดียวว่าอย่าลืมกดติดตามซับสไครต์แล้วก็กดปุ่มให้โมให้หนูให้น้องน้ำโมด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม YouTube ซับ โม ส โนโชว์ ไครต์โมโนโชว์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ หนูน้ำโมขอลาไปก่อนค่ะ โอเคนะ